เจ้าหน้าที่ศูนย์ปฏิบัติการระบบท่อเขต 2 บริษัทปตท.จำกัดมหาชนได้นำเรือไฟเบอร์การ์ดขนาดใหญ่จำนวน 6 ลำพร้อมด้วยห้องสุขาลอยน้ำมูลค่ากว่า 120,000 บาทมามอบให้กับจังหวัดสระบุรีเพื่อนำไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่ต่างๆที่หน้าสารกลางจังหวัดสระบุรีนายไพฑูรย์ธรรมแสงผู้จัดการศูนย์ปฏิบัติการระบบท่อเขต 2 บริษัทปตท.จำกัดพร้อมด้วยคณะได้นำเรือไฟเบอร์การ์ดขนาด 4 คนนั่งจำนวน 6 ลำพร้อมด้วยห้องสุขาลอยน้ำเคลื่อนที่จำนวน 4 หลังมามอบให้กับนายถาวร พรหมมีชัยผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีเพื่อนำไปช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดสระบุรีรวมมูลค่ากว่า 120,000 บาทนอกจากนี้นายทรงกฤษธรรมวิวัฒน์ตัวแทนจากบริษัทบุญรอดเบลรี่จำกัดซึ่งเป็นตัวแทนผู้จำหน่ายผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มตาสิงของจังหวัดสระบุรียังได้นำน้ำดื่มบรรจุขวดมามอบให้ด้วยมูลค่า 70,000 บาทเพื่อนำไปแจกจ่ายให้แก่ประชาชนที่ประสบภัยน้ำท่วมอย่างไรก็ตามจังหวัดสระบุรีขณะนี้ยังอยู่ในช่วงของการเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำโดยผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีได้กล่าวว่าขณะนี้น้ำในเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ได้เกินปริมาณในการกักเก็บไปแล้วและได้มีการระบายเพิ่มมากขึ้นจึงจะทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำป่าสักสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องตั้งแต่เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาโดยผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีขอให้ประชาชนได้เฝ้าติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดและผู้ที่อยู่ในใกล้พื้นที่ลาดเชิงเขาริมแม่น้ำริมตลิ่งและดินอุ้มน้ำซึ่งจะเกิดเหตุการณ์ดินถล่มได้และขอให้ย้ายสิ่งของขึ้นบนที่สูงเมื่อมีประกาศเตือนเนื่องจากตลอดสัปดาห์นี้อาจจะมีฝนตกลงมาตลอดเกือบสัปดาห์ก็เป็นไปได้เช่นกันขอบคุณถึงจังหวัดปทุมธานีอยุธยาและสระบุรีครับในการตรวจในท่อนั้นเราได้รับทราบมาว่าประชาชนพ่อแม่พี่น้องประสบภัยพิบัติครับในนามของปตท.ได้สนับสนุนนะครับเรืออเนกประสงค์ตามจังหวัดดังกล่าวนอกจากนั้นโครงการท่อบนบกนครสวรรค์ก็ดีโคราชก็ดีได้มอบส้วมเคลื่อนที่ไว้กับจังหวัดดังกล่าวครับผมพุทธนะครับวันนี้เราก็ได้รับความร่วมมือจากทั้งภาคราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นภาคธุรกิจภาคเอกชนได้นำถุงยางชีพได้นำน้ำดื่มได้นำเรือได้นำสุขาเคลื่อนที่มามอบให้นะครับเมื่อที่ผ่านมานั้นก็มีทางบริษัท SCG ปูนซีเมนต์ไทยแก่งคอยนำน้ำดื่มมามอบให้ 10,000 ขวดแล้วก็ทางบริษัทปตท.ท่อก๊าซนะครับได้นำเรือยางเรือไฟเบอร์6 ลำพร้อมสุขาเคลื่อนที่5 ที่มามอบให้กับทางจังหวัดสระบุรีทางบริษัทบุญรอดเทรดดิ้งก็นำน้ำดื่มตาสิงขนาดจุ 1.5 ลิตร1,000 แพ็คนะครับ1,000 แพ็คมามอบให้กับพวกเราชาวสระบุรีเพื่อนำไปช่วยเหลือให้กำลังใจกับพี่น้องชาวสระบุรีที่ประสบอุทกภัยครั้งนี้คาดหวังว่าถ้าปริมาณน้ำเท่ากับปีที่แล้วหรือมากกว่าปีที่แล้วนิดหน่อยเราสามารถที่จะป้องกันในพื้นที่ทั้งพื้นที่การเกษตรพื้นที่ชุมชนและโดยเฉพาะพื้นที่ที่เป็นโรงพยาบาลของแต่ละพื้นที่เพื่อที่จะไม่กระทบหรือไม่สร้างปัญหาสร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนครับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ตอนนี้แสดงว่าสระบุรีอยู่ในช่วงของการเฝ้าระวังก็เราก็ได้เตรียมพร้อมในการเฝ้าระวังเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาเราก็ได้รับผลกระทบพอสมควรจากอุทกภัยซึ่งวันนี้เราก็ยังมีน้ำท่วมขังอยู่ประมาณสัก 5-6 อำเภอนะครับเราก็ได้พยายามไปช่วยบรรเทาความเดือดร้อนแล้วก็หาวิธีการได้เร่งรัดในการสูบระบายน้ำเพื่อให้น้ำแห้งที่เร็วขึ้นนะครับให้น้ำแห้งได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นครับ